สวัสดีครับผมหลังจากที่เราเรียนคำสั่งของ Machine Tools ไปเมื่อวิดีโอ2ตัวก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาต่อกับคำสั่งอื่นๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มที่คำสั่งแรกกันเลยนะครับสำหรับคำสั่งแรกของ Add-on Machine Tools คือ Miller นะครับ ผมจะเอาลูกบาศก์ขึ้นมา1อันแล้วก็ทำการ bevel ข้างหนึ่งนะครับคำสั่ง Miller ของ Machine Tools เนี่ยมันก็จะเหมือนของ Mesh Machine นะครับคือมันจะเป็น Flick Symmetry แต่มันจะมีความแตกต่างกันตรงของ Machine Tool เนี่ยจะกด Shift Alternate X จะเห็นได้ว่ามันจะมีตัว Gizmo ขึ้นมานะครับแล้วเราก็ใช้เมาส์ลากไปทางด้านซ้ายคือผมจะก๊อปทางขวาไปซ้ายก็คือลากไปทางด้านซ้ายนะครับมันจะเพิ่ม modifier เข้ามานะครับ Miller ถ้าเป็นของ Mesh Machine เนี่ยเราจะใช้ได้กับใน Edit Mode นะครับก็คือ Alternate X แล้วก็ลากไปเหมือนกันแต่ว่าของ Mesh Machine เนี่ยมันจะไม่เพิ่ม modifier เข้ามานะครับผมสามารถปรับตั้งค่าเพิ่มได้นะครับก็คือเราเล่นกับ modifier เลยนะครับถ้าเราไม่ ถ้าเรา Mirror ตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะ Mirror เพิ่มเราสามารถกด Shift Alternate X ลากลงมาข้างล่างมันก็จะเพิ่ม modifier Mirror เข้ามานะครับคำสั่ง Mirror ของ Machine Tool ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันดับต่อมาจะเป็นคำสั่ง Surface Slide นะครับ ผมจะเอา Force Sphere ขึ้นมา 1 ชิ้นนะครับ เสร็จแล้วเข้ามาใน Edit Mode ไปที่ Vertex Mode นะครับ เวลาผมจะเลื่อนตัว จุด Vertex เนี่ย เลื่อนไปมาเนี่ย จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้เลื่อนไปตามพื้นผิวนะครับพื้นผิวของวงกลมเนี่ยมันจะเพี้ยนนะครับถ้าผมเลื่อนไปเลื่อนมาแต่ถ้าเรากดแท็บค้างนะครับลากเมาส์มาที่ Surface Slide มันจะเปิด Surface Sliding Mode ขึ้นมานะครับเราสามารถลาก Vertex ไปตามมันจะพยายามไหลไปตามโค้งของพื้นผิวนะครับ เวลาเราใช้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเรากด Finish Surface Slide นะครับจำไว้เสมอนะครับเวลาเราเลื่อนเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องกดปิดทุกครั้งไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาเราใช้คำสั่ง Extrude หรือว่าคำสั่งอื่นๆเนี่ยมันจะเพี้ยนนะครับเพราะว่าตัว Vertex หรือว่าตัวเส้นหรือตัวอะไรเนี่ยมันจะพยายาม snap กับพื้นผิวตลอดเวลานะครับอันนี้ก็จะเป็นคำสั่ง Surface Slide ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ต่อกันที่คำสั่ง Material Picker นะครับ ตัว Material Picker เนี่ย ก่อนอื่นเราต้องไปที่ Preference นะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวนี้นะครับ คีย์ลัดนะครับ ตัวคีย์ลัดเนี่ยผมต้องเซตเป็น Shift แล้วก็คลิกเมาส์ขวา เพราะว่ามันจะไปซ้ำกับคีย์ลัดตัวอื่นนะครับ อันนี้เนี่ยแล้วแต่คนนะครับว่าจะถนัดตัวคีย์ลัดแบบไหนนะครับ แต่ให้มาเซตก่อนแล้วก็กดติ๊กถูกด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเราลงแอดออนไปเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เปิดเอาไว้นะครับ Material Picker เสร็จแล้ว Material Picker คือผมกดชิปคลิกเมาส์ขวาอันนี้คือคีย์ลัดของผมนะครับมันสามารถสลับดูที่หน้าเชดเดอร์ข้างล่างนะครับมันจะสลับได้แบบรวดเร็วนะครับหรือมีอีกวิธีหนึ่งผมกดชิปเมาส์ขวาเสร็จแล้วกด ผมกดเลื่อนนะครับชิปเมาส์ขวา Alternate นะครับ Assign นะครับแล้วก็ลากไปที่ตัวนี้ Material ของทางด้านซ้ายเนี่ยจะก๊อปมาที่ด้านขวาที่เราเลือกเอาไว้นะครับผมเลือกตัวด้านซ้ายกดชิปเมาส์ขวาแล้วกด Alternate นะครับอันนี้คือการเปลี่ยน Material แบบรวดเร็วอย่างเช่นเวลาเรามี Material เยอะ
มีสัก10อันเนี่ยอยู่ในซีนนะครับเราจะกดคลิกแล้วมาเลือกตรงเมนูตัวนี้เนี่ยบางคนคิดว่าอาจจะช้าไปนะครับมันเหมือนกับการจุ่มสีใน Photoshop อะครับเวลาถ้าเราอยากจะได้ค่าสีเร็วๆเนี่ยเราก็ใช้ตัว Dropper เนี่ยอันนี้มันก็คือ Dropper นะครับมันก็คือ Dropper พอจุ่มไปแล้วเนี่ยคือค่าสีมันก็จะก๊อปมาเลยแทนที่เราจะไปนั่งใส่ค่าสีทีละช่องเองเรากดตัว Dropper เนี่ยจุ่มเอาอันนี้คือหลักการเดียวกันของ Material Picker นะครับตามมาด้วยคำสั่ง Trade นะครับ Trade คือการสร้างเกลียวแบบรวดเร็วนะครับผมจะเอาตัวทรงกระบอกขึ้นมา1ชิ้นเสร็จแล้วทำการใส่ลูปคัตลงไปแล้วก็เบเวลนะครับเวลาเราจะเพิ่มเทรดโดยใช้คำสั่งของ Machine Tools เนี่ยตัว Face ที่เราเลือกนะครับมันต้อง clean แบบนี้นะครับมันไม่สามารถมีอย่างเช่นมีเป็นตัวอย่างนี้เนี่ยถ้ามันเป็น Face มี Triangle อย่างนี้เนี่ยมันจะทำไม่ได้นะครับเราต้องเฟสที่เราเลือกเนี่ยต้องคลีนแล้วก็เป็นทรงกระบอกมันถึงจะผลลัพธ์ถึงจะออกมาดีนะครับผมเลือกให้ดูกดคลิกขวานะครับ Machine Tool Add Trade นะครับมันก็จะสร้างเป็นเกลียวขึ้นมาตัวเกลียวเนี่ยเราก็สามารถตั้งค่าได้ว่าเราจะอยากได้แบบไหนนะครับตั้งค่าได้อิสระสมมุติผมอยากได้แบบนี้เนี่ยจริงๆตัวนี้เนี่ยก็สามารถใช้กับ Sub D Modifier ได้เลยนะครับแต่ว่าแค่ Topology เนี่ยมันจะไม่คลีนเราต้องมาคลีนเองซึ่งผมเคยมีสอนไปในวิดีโอการสร้างเกลียวฝาขวดเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถไปดูกันได้อันนี้ก็คือแบบคร่าวๆเนี่ยถ้าคนไม่คิดว่าจะซีเรียสมากแค่สร้างเป็นเกลียวสร้างงานขึ้นมาโชว์เฉยๆนะครับก็อันนี้ก็ใช้ได้แล้วเรียบร้อยหรือเราจะใช้เกลียวเนี่ยใส่เบเวลลงไปอย่างนี้ก็ได้มันก็เป็นเกลียวออกมาสวยๆแล้วแต่ topology อย่างที่ผมบอกนะครับบางทีมันจะต้องแก้นิดนึงเพราะว่ามันสร้างขึ้นมาเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยใช้กับพวก Ngon workflow เป็นหลักนะครับแต่ว่าเราแปลงมาใช้กับ SubD workflow ได้เช่นเดียวกันนะครับผมขอปิดท้ายวิดีโอนี้ด้วยคำสั่ง align นะครับ align ก็คือการจัดเรียงตามชื่อเลยนะครับผมจะเอาลูกบาศก์ขึ้นมา2อันนะครับเสร็จแล้วผมทำการหมุนลูกบาศก์อย่างนี้ถ้าเราอยากจะทำให้ลูกบาศก์ทางด้านขวาเนี่ยอยู่ในการหมุนแบบเดียวกันเนี่ยมันมีวิธีหนึ่งคือเราต้องอย่างนี้นะครับค่า rotation เนี่ยเราก็ก๊อปมาใส่ลูกบาศก์ที่2มันก็จะหมุนเหมือนกันแล้วแต่ถ้าใช้ align นะครับผมเลือก2อันนะครับ alternate A นะครับผมต้องเลือกอันนี้แล้วเลือกมาที่ active object alternate A นะครับเสร็จแล้วเรามาดูที่เมนูด้านซ้ายล่างนะครับเห็นไหมครับก็คือการ copy rotation นะครับ copy ในแกน x y z ก็คือมันจะเป็นอันเดียวกันเลยนะครับย้อนกลับมาเสร็จแล้ว align เนี่ยอยากจะให้มันเรียงตามนี้ผมลองกดนะครับอาจจะมี floor ก็คือ
เลือกให้ Object เนี่ยมาอยู่ที่ระนาบเดียวกับ for จะเป็นคำสั่งเดียวกันกับของ hard off นะครับ to floor นะครับอย่างนี้นะครับในแกน y นะครับมาอยู่ซ้อนสแต็กกันอย่างนี้อันนี้คือคร่าวๆใน Object Mode นะครับส่วนใน Edit Mode คำสั่ง Align เราเลือก Object 2 อันนะครับเข้า Edit Mode ผมอยากจะให้ตัวนี้เนี่ยมา snap กับตัวนี้ผมเลือกอันนี้ก่อนแล้วก็เลือกอันนี้นะครับกด Alternate A นะครับแล้วก็เลือก Align Object to Edgeกด alternate ค้างนะครับคลิกขวาอย่างนี้เห็นไหมครับ line object to edge มันจะมีคำสั่งย่อยเนี่ยเราต้องอ่านนะครับว่ามันมีอะไรบ้างผมกด alternate snap object to edge นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้มันก็จะมาอยู่ในระนาบเดียวกันหรือผมกด control นะครับจะเป็นอย่างนี้มันจะมา snap เข้าด้วยกันอย่างนี้นะครับถามว่ามันมีประโยชน์ยังไงอย่างเช่นทำการหมุนอย่างนี้เนี่ยแล้วเราอยากจะให้2ตัวนี้มา snap กันเนี่ยถ้าใน Blender ธรรมดานะครับมันอาจจะลำบากเราอาจจะต้องมาเล่นกับ3D cursor แล้วก็ย้ายตำแหน่งอะไรพวกนี้นะครับแต่ใช้คำสั่ง align เนี่ย alternate A นะครับเห็นไหมครับกด control มันก็จะมา snap กันแล้วถ้าเราอยากจะหมุน object ตัวเนี้ยก็ไม่ได้ยากอะไรก็มาที่กด Shift S เลือก origin point มาที่ to edge ต้องเป็น 3D cursor นะครับมาที่ to edge อย่างนี้เราเปลี่ยน 3D cursor แล้วก็หมุนได้แล้วก็เลือกแกนก่อนนะครับดูแกนอย่างนี้ดูแกนเห็นไหมครับเราก็หมุนอย่างนี้ได้แล้วคำสั่งเบื้องต้นของ Align มันก็จะมีประมาณนี้นะครับเราต้องลองเอาไปเล่นดูนะครับว่ามันจะทำอะไรเพิ่มได้บ้างนะครับค่อยๆลองเล่นดูซึ่ง Align เนี่ยจริงๆเนี่ยมันก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งผมนึกขึ้นมาได้ผมจะเอา Cross Sphere ขึ้นมานะครับ Cross Sphere เนี่ยก็เป็นคำสั่งย่อยของ Machine Tool เหมือนกันถ้าเราไม่ได้ลง Machine Tool เนี่ยมันจะไม่มีตัว Cross Sphere ขึ้นมาในนี้นะครับช่วยประหยัดเวลาของเราไปได้เยอะนะครับCross Sphere ผมเลือก Face อย่างเงี้ยผมกด Alternate A นะครับเห็นไหมครับมันจะเรียงเฟสทั้งหมดเข้ามาให้อัตโนมัติอย่างนี้หรือผมจะเอาตัวทรงกระบอกเข้ามานะครับผมเลือกเฟสพอเลือกเสร็จเห็นไหมครับเรียบอันนี้เนี่ยอย่างนี้ก็ได้นะครับเวลาเราทำใน Blender ปกติเนี่ยมันจะมีขั้นตอนเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับมันถึงจะทำได้บางทีเนี่ยเราอาจจะต้องมานั่งตัดเองแล้วก็เพิ่ม
แล้วเราต้องมาเพิ่มลูปเองนะครับอย่างเงี้ยเราค่อยๆเพิ่มใหม่อย่างนี้มันอาจจะเสียเวลากว่านะครับ โอเคปิดท้ายวิดีโอนี้ด้วยคำสั่ง align เรียบร้อยแล้วสำหรับคำสั่งหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูอีกทีนะครับว่ามีคำสั่งอันไหนที่เป็นประโยชน์ในการปั้น hard surface อีกนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ